คุณจะรู้สึกอย่างไรถ้าลูกชายวัย5 ขวบของคุณสามารถนำทางคุณไปยังหมู่บ้านที่เขาไม่เคยไปบอกทางลัดผ่านตรอกแคบๆและหยุดอยู่หน้าประตูบ้านหลังหนึ่งพร้อมกับบอกว่านี่คือที่ที่ผมเคยมีชีวิตอยู่ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับปี 1960 ณ หมู่บ้านคอนาเยลประเทศเลบานอนเด็กน้อยอีมาดเอลาวาเริ่มพูดประโยคแรกๆด้วยความแค้นเขาพูดถึงปืนเขาพูดถึงการสู้รบและเขามักจะโหยหาผู้หญิงที่ชื่อจามิเลชื่อที่ไม่มีใครในครอบครัวรู้จักในกลุ่มชาวดรูซการกลับชาติมาเกิดไม่ใช่เรื่องงมงายแต่เป็นความเชื่อพื้นฐานพวกเขาเชื่อว่าเมื่อร่างกายดับจิตจะย้ายเข้าสู่ร่างใหม่ทันทีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับอีมาดมันต่างออกไปเพราะเขามีความจำที่ชัดเจนจนน่ากลัวอีมาดจำได้ว่าเขาคืออิบราฮิมบูฮัมซีชายหนุ่มจากหมู่บ้านคาลิเฟ่ที่ตายด้วยวัยเพียง25 ปีเขาจำเหตุการณ์ก่อนตายได้แม่นยำเขาจำชื่อเพื่อนสนิทที่ถูกยิงตายต่อหน้าและเขามักจะทำท่าทางเหมือนคนกำลังซ่อนของบางอย่างไว้ใต้กำแพงบ้านเมื่อเรื่องนี้ถึงหูดร.เอียน สตีเวนสันเขาจึงตัดสินใจทำบททดสอบที่โหดที่สุดเขาพาเด็กชายอีมาดเดินทางไปยังหมู่บ้านคาริเฟ่โดยที่ห้ามทุกคนบอกทางเด็ดขาดสตีเวนสันตั้งคำถามที่คนนอกไม่มีวันรู้กว่า50 ข้อและอีมาดตอบถูกเกือบทั้งหมดเขาจำได้แม้กระทั่งว่าบ้านเก่าของเขามีการต่อเติมตรงไหนและที่น่าขนลุกที่สุดเขาเดินตรงไปที่กำแพงบ้านหลังหนึ่งแล้วบอกว่าปืนของผมซ่อนอยู่ที่นี่ทอนฮุกที่ทำให้ดร.สตีเฟนสันถึงกับมือสั่นคือตอนที่อีมาดเห็นรูปถ่ายเก่าๆบนฝาบ้านหลังนั้นเขาชี้ไปที่รูปชายหนุ่มคนหนึ่งและบอกว่านี่คือผมและผู้หญิงคนนี้คือจามิเลคนที่ผมรักเขาระบุชื่อญาติที่ยืนอยู่ในรูปได้ถูกต้องทุกคนทั้งที่ไม่เคยพบกันในชาตินี้และเมื่อคนในบ้านถามถึงคำพูดสุดท้ายก่อนตายของอิบราฮิมอีมาดก็ตอบออกมาเป็นประโยคลับที่มีแต่เพียงเมียของอิบราฮิมเท่านั้นที่รู้วินาทีนั้นโลกคู่ขนานระหว่างอดีตกับปัจจุบันพังทลายลงทิ้งไว้เพียงความจริงที่สยดสยองว่าเราอาจไม่ได้เกิดมาแค่ครั้งเดียวเคสของอีมาดเอลาวาคือหลักฐานชิ้นเอกที่ชี้ให้เห็นว่าสมองอาจไม่ใช่ที่เก็บความจำแต่มันคือตัวรับสัญญาณจากมิติอื่นที่ซ้อนทับอยู่ถ้าความจำสามารถข้ามการเวลามาได้แล้วคุณในตอนนี้ล่ะความรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาดเมื่อไปสถานที่ใหม่ๆหรือความฝันที่สมจริงจนแยกไม่ออกมันคือจินตนาการหรือมันคือรอยรั่วจากชีวิตอื่นที่กำลังพยายามสื่อสารกับคุณในจักรวาลที่กว้างใหญ่บางทีเราทุกคนอาจเป็นเพียงนักเดินทางที่เปลี่ยนร่างไปตามกาลเวลาคุณเคยสำรวจปานบนตัวคุณไหมว่ามันคือความบังเอิญของธรรมชาติหรือมันคือรอยตีตราที่ติดตัวคุณมาจากหลุมศพตอนหน้าเราจะพาคุณไปที่ไนจีเรียเพื่อพบกับความลี้ลับของออกบันเจวิญญาณเด็กที่ถูกเชื่อว่าเวียนว่ายตายเกิดซ้ำๆเพื่อหลอกหลอนแม่คนเดิมเมื่อรอยกรีดที่ทำไว้บนศพกลับปรากฏเป็นรอยแผลเป็นบนร่างทารกที่เพิ่งเกิดนี่คือรหัสลับทางพันธุกรรมหรือคือหลักฐานการมีอยู่ของโลกวิญญาณเตรียมพิสูจน์ความจริงที่วิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้ในปริศนาโลกคู่ขนานห้ามพลาดถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันต่อหน้านะครับ